แก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพรพิรมราชาเพลงแหล่พรพิรมชื่อจริงบุญสมมีสมวงเกิดเมื่อวันที่29พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2471เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความเชี่ยวชาญในการร้องเพลงและเล่นดนตรีไทยทำขวัญนาคภาคหนังและเข้ามาเล่นลิเกใช้ชื่อคณะบุญสมอยุธยาเล่นกับเสน่ห์โกมลชุนมีชื่อเสียงโด่งดังจนครูมงคลอมาตยกุลชักชวนมาอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์พรพิรมมีผลงานการบันทึกเสียงประมาณ200เพลงส่วนใหญ่จะร้องเองแต่งเองในแนวนิทานชาดกแฝงธรรมะด้วยเทคนิคการแหล่ที่ไม่เหมือนใครผลงานเพลงดังเช่นบัวตูมบัวบานดาวลูกไก่น้ำตาลาใสกระท่อมทองกวาวลานรักลานเทดาวจระเข้จำใจจากชมดงเมียจ๋าเมียจากเป็นต้นพรพิรมได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปีพุทธศักราช2509จากบทเพลงบัวตูมบัวบานและดาวลูกไก่ในปีพุทธศักราช2514จากผลงานเพลงกลับเถิดลูกไทยและรางวัลกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยในปีพุทธศักราช2532จากบทเพลงบัวตูมบัวบานและปีพุทธศักราช2534จากผลงานเพลงดาวลูกไก่พรพิรมบวชพระภิกษุที่วัดรัตนชัยหรือวัดจีนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2524จนมรณภาพเมื่อวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช2553สิริอายุ82ปีบริษัทแม่ไม้เพลงไทยเชิญชวนแฟนเพลงทุกท่านร่วมรำลึกการจากไป11ปีราชาเพลงแหล่พรพิรมรักไม่สมเธอ